สวัสดีตอนเช้าเนาะทุกคนตอนนี้เราก็ยังอยู่พรเพชรโฮมสเตย์เนาะแล้วตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเบิ่งบุญเซิงเหือทุกคนถือว่าเราสิพาหมู่เนาะที่ว่าเพิ่นพักที่นำกันนี่แหละเนาะรู้จักกันร่วมกันก็เลยว่าสิพาเพิ่นไปเล่นบุญเซิงเหือเนาะสิเปาเลย สิเปาบ่มา เอาตัว นั่งกุฏิสบายดีมีคนนั่งก่อน ชิลา บ่สินี่หรอก โอ้ยคนลาวกันที่เบากันวะคนหลังแกที่ผ่านดีด่ะ บ่เบาคนลาวกันก็เบาภาษากันเนี่ยโดยลงไส้เนี่ยบ่เป็นยังลงไส้เบิร์ดเนี่ยอันเฮ็ดโฮมสเตย์อยู่ลงไส้ไม่ต้องคนนี้ พี่น้องทุกคนตอนนี้เราก็หมอมาลองอาหารข้าวปุ้น เมื่อกี้เขากินอะไรก็ตายนะเราไม่พอแล้ว อาหารลาว สามารถเดินทางไปได้นะจำไปเลย บ่ฮอดโดนเหรอวะ ก็สบายเพราะลงเหนือก็ดีรักเบน บ่ยังหน่อยอยู่เพื่อนบ่ แต่มาเก่งคนนั้นบ่ได้พี่อาจจะย้อนมัดแต่2พี่อาจจะย้อนมัด บ่ มันก็ไม่ขึ้นเพิ่นคือสิเกียนนี่นะมันได้ทำเขาตาย เดี๋ยวอ่ะนะนี่ ผู้นึงมันขี่เหือมา โอ้ยจากแมนเด้จะมึงบ่ทวนโยเป็นกลับอยู่ ตอนนี้ข้าวปุ้นอยู่เพื่อนมันแสบร้ายเนาะฝรั่งกินเบิดถ้วยที่2ไง ทานแป๊บพุทธบ่าว ถ้วยที่1ถ้วยที่2กำลังต่อ มาโอ้นะมันจะกด ถ้วยที่2กดกดสุด ว่ามาแต่บ้านเฮาพุ่นบ่ ว่าบนว่าใส่เย็ด คือนี่ในเบิ่งน้ำบ่อน้ำเดือดน้ำขาวน้ำ บ่มากนะนอนฟังดูอยู่เพื่อน ตัวที่เก็บเนี่ย ออกดูแม่แม่ออกที่แม่ มาเก็บได้ทางนี้พอได้กูป้อมที่เพิ่นให้ไป ไม่ยากมากเลยที่บ้านเฮาเดี๋ยวไอ้น้องเฮาเดี๋ยวไม่ยากว่าไปกูเอาเตาดีมากทานที่เจ้าไม่ใช่ก็ทานเจ้าเลยกินไหนใช่ป่ะทำเป็นบ้านเด้ออันตรง90อันไรกินติดเดียว โอ้ยบ่ยากหรอก พี่ก็จะพูดบ่มันได้เดี๋ยวก็ทานเลยอยู่ทางพญาเรา ใช้อีนิทายแบบไรบ้างป้า ให้เมื่อเรื่อง เด้อบ้านเฮาว่ากินดาว เออก็กินหลาย กินหรือว่าฉลาด ทักกูให้ในปีนาสิมาอีกเด้อ โอ้ยมาโดด ปีนาสิมากินข้าว มาโดดครับเกี่ยวไปเลยเกี่ยวกันเนี่ยเกี่ยวกันเนี่ย เดี๋ยวจำหน้าจำตาเด้อเพราะว่าจะไปเห็นอยู่บ้านนอกเด้อบ้านนอกเมื่อตะกุมาเฮานี่ ไปเดือนเพิ่นปีนึง ผู้นี่เด้อผู้นี่ให้จำหน้าจำตาลูก ไปเดือนเพิ่นปีนึงไป40 ตาไม่กินไม่ป้ากัน 2เลยปุ๊บมันกระเทิดนะ ไก่เปี้ยงกันไก่เปี้ยงกัน เดี๋ยวเขาจับประคอบปันแฮนี่ไปแข่งกันก็ได้มันบ่ปัญหาตัวไอ้ลองเบิ่งดาวกินได้ขนาดเขาก็เปิดนี่เพิ่นหาซิปไปที่ก็เสียวกันเลยใช่ป่ะเขาเลยว่าต้องถึงไว้ก็เลยไว้ โอเคแค่ เดี๋ยวมา เฮ็ก ที่จะลาววิธี เราวิกิ แท็กเราวิกิเราวิกิ เจอเคโอ้อย่ามาดบอดครับ มันเป็นย้ำรับ โอเคมันอะไรมันสึกไปละ อาบ่าว strong มันแห้งหรอ เชื่อมันอยู่รอบของใส่ หลังจากที่เฮาออกจากเฮือนเมืองยาเนาะพาฝรั่งกิน2ถ้วยพอดีอิ่มบัดนี้ก็สิมาต่อที่เฮือนเจเซตเจ้าของเฮือนไปใส่ล่ะเจ้าของเฮือนนี้เหรอวะ โอ้ว่าเจอแม่นี่ นี่กันแล้วโอ้ยบ่พูดโอ้ยเอาครับเอา แม่นี่มาใส่แม่นี่ถามเด้ออยู่ย่านตะบ่ได้สิให้เด้อ ผมมาสิก่อนขอเรื่องฝากเมื่อน้องไอ้แดง ว่างาม ครับ นั่นแหละที่มันยากเนาะ เก็บงามของภาษาลาวไรว่าจะได้หัวขวานหาได้เหรอ ได้แล้วบ่อยๆภาษาเรา ได้บ่ เออ ใส่ภาษาลาวเป็นบ่จะบอกกระยาได้พูดสิลาเนาะ ใช่แม่ข้อเราบ่ที่เฮ็ดอยู่บ่ อ่ะลองบอกผู้รู้ซ้ำก็ข่อยบอกข่อยจะได้เรื่องออกมาคือร่างคือบ่รังโดดมาจากบ้าน อ๋อ
นี่ดิDo they have this? Do it like this? Yeah, but bigger. มีอันที่ว่าที่ใหญ่กว่านี้บ่ที่ว่ามีหลายๆสีแบบนี้นะมี2หลาย2บ่มีเหรอ Only two. No, only 2 Unfortunately. Yeah. I know how to solve that. Really? Yeah, really. Oh, maybe you might teach me. I need one. Oh, I need okay. one so I can train. Yeah. That maybe you try to get. Rubik's. Rubik's Cube. Rubik's Cube. Yeah. โอ้ไงครับทุกคนเนาะ พลังเอ้ยเล่นได้ โอ้คือว่าหลายปีแล้วทุกคนบอกสัมผัสบรรยากาศเนาะประมาณ4-5 ปีอยู่ใน2 โควิดมาเอาเขามาทานได้เด้อพี่น้องเด้ออย่างสมุนไพรลาวของเราเนาะพี่น้องเนาะหากทานมีปัญหาด้านสุขภาพเพราะว่าทานที่เป็นพยาธิอันใดก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะถ้าเราตอบโจทย์เนาะให้คำปรึกษาฟรีเนาะพี่น้องเนาะหลายกรณีพยาธิปรึกษาพี่น้องเลยเนาะนี่เนาะ Hello John. Yeah, this is How is it? Everything okay? Yeah, okay. Yeah. First I check everything. I walk around. I like it. Yes. Yeah. Where's the place of your sister? Yeah. Where is it? Sorry, is it The alright? Alright. Now, I like to walk a little bit around. Maybe I Derek? come to sister's place. let you go closer with the wrong boss already. What? You go to closer with the wrong boss already. Yes. Cool. Yeah, good. Okay. I walk a little bit around. See you later. Okay, see you later. Bye. Sorry. This kid is 3x3 Rubik's Cube. Yes. Can you ask him Okay. where did he buy it? Okay. Thank you. เป็นยุทธการแข่งขันในตัวที่2ในผู้สิบห้าในเรื่องเองในผู้ที่มาจากทางราชการนอกชาติ Can we go in the shadow? Okay. I will go inside. Can we? ที่ว่าพอคนเลือกทราบได้เลยเรื่องการแต่สาวทราบได้เลยแต่ว่า คือเราอย่างไรรูบิสกิลเราหาสื่อว่าไปถามสื่ออยู่บางยาเลยไม่หามันมีเดลซีนะน้องเสียก็เลยอยากเลยเราทุกคนตอนถ่ายห้ายางลองห้าก็เจอเนาะ Yeah this one อ๋อจะเอาไปถามได้หน่อยบางยาอยู่พอนะเขาจะบริสุทธิ์อย่างนี้เนาะแต่ว่าเขาก็ได้มา2-5 อาหารด้วย How much is that? เท่าจะคลองเท่าไหรอันนี้เท่าไหร่30บาท This one, the smaller one. ตัวนี้เท่าไหร่30,000 30,000. This one 30 เนาะ 30. Okay, I'll take one. This one. เอาตัวนั้นไหนเนาะ Yeah. อันนึง Very hot. I don't need the bag. Just okay, great. เจ้าร้านหน่อย2เงินเอาคนละจะพันซื้อยังฮะซื้ออันละ25,000นี่จะไม่เท่าไหร่ล่ะเอ้ยซื้อกันได้ไหนบ่นี่แหละ
รถไทยแล้วบ่สหพันธ์ เมื่อไรนะคะ เอาซื้อซอย2อันแล้ว ซอยเด็ดแต่ตัวนี้ก็ตัวนี้มันบ่ได้ เอาตัวนี้เนาะตัวนี้เท่าไหร่ 3,000เนาะ 3,000 เนาะโอ้ยซื้อซอย2อันแล้ว3,000เนาะ มันบ่ได้ได้บ่ได้เงิน1,000 2,000 โอเคเอาหนึง ตัวนี้แน่ดีบ่ เดี๋ยว ตัวนั้น30 เศร้า เอาน้ำพริกก็ได้บ่ ฮะเดี๋ยวทำเอาเมียตัวนะครับเอา5,000ตัวนี้ทอน5,000เอาเมียนะครับเด้อ Yeah I buy for him เจ๊เอาโอ้ยแห้งเต๋อวะโอเค ไอเดียดีใช่ใส่อันหนึ่งทุกคนทง10,000เนาะโอเค10,000Just go somewhere to sit. ยังอย่างนี้ว่านี่